หนึ่งก็เนาะเอาลงน้ำแล้วโอ้ยลื่นปล่อยไหลไปก็ได้มั้ง ได้มันไหลออก ใช่ผมจะปล่อยไหลกลับเลย ไหลออกได้ได้ ให้ลมมันพัดไปเรื่อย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 ท้ายใส่เครื่องเดินรุ่นเนี่ยแต่ถ้าไม่มีหลังคาก็ไม่ค่อยเข้าแล้วมันเหมือนเรือใหญ่ถ้าลองทำหลังคาก็เรื่องกลายเป็น